ยท่าอาร์เซนอลแคมโบเดียทรบันกันดาวเนี่ยความโจทงจึงเกี่ยวกับอาร์เซนอลในอังกฤษได้มีชื่อท่า ASTV ไอปีนี้คือบ้านตั้งในขนมกีฬาทันการประกวดระหว่างอาร์เซนอลตัวจมูกหนังสเปอร์ในฮ่องกงของได้ประเภทนี้คือมันแมตบ้านมอปีอาร์เซนอลเนี่ยยอมมาได้นะคือเนี่ยคอนโทรลกัมพูชียังเนี่ยคอนโทรลอาร์เซนอลกัมพูชียังมีแต่ขมาให้พงมีแต่บอลเตะพงกดโจแต่ตั้งดอกจุดไหนถ้าไปกับตัวคืนก็จะทุ่งสนามการประกวดพงก็ยกพิษนี่แต่รู้ชาอันตรายชิดพงแต่มีสมุทรอาร์เซนอลแคมโบเดียไปให้นี่แมนจิลฟ์ที่มวยจะได้ก็ยกตัวชาอันตรายชิดนั่นคือละทางเอมิเรตส์สเตเดียมระบบอาร์เซนอลในอังกฤษก็มีเปียท่าอาร์เซนอลแคมโบเดียแฟนของได้มากดมันโยตมันฝ่ายชนะไหมมาในแมนจิลฟ์ที่มวยจะแต่เนี่ยคอนโทรลอาร์เซนอลแคมโบเดียยังยกเปียท่าอาร์เซนอลแคมโบเดียตัวชาอันตรายชิด